ถนนขาดสะพานพังคนกลับบ้านไม่ได้และเจ้าของที่พักกลางหุบเขาบ่อเกลือกลับบอกลูกค้าที่ค้างอยู่ว่าอยู่ต่อเถอะไม่คิดสตางค์สักบาทส่วนอีกทางหนึ่งเงิน 200,000 บาทจากบ้านคนดัง2บ้านกำลังวิ่งขึ้นเหนือไปน่านแต่ไม่ได้ไปในรูปถุงอย่างชีพมันไปเป็นเตาไฟกับหม้อข้าวคุณผู้ชมครับใครตามเรื่องน้ำท่วมรอบนี้อยู่คงจำได้ว่าสทนช.เจาะชื่อปัวบ่อเกลือทุ่งช้างสองแขวเอาไว้ล่วงหน้าแล้วว่าให้เฝ้าระวังช่วง 19-21 สิงหาปรากฏว่าฝนมาจริงแล้วมาแรงกว่าที่เตือนไว้ด้วยวันนี้ผมจะพาไปดูว่าเงินก้อนนี้เดินทางยังไงทำไมต้องแปลงเป็นโรงครัวไม่ใช่ของแห้งและประโยคเดียวของบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีที่พูดถึงคนบริจาคทำไมมันหนักกว่าคำขอบคุณธรรมดาเยอะเอาสถานการณ์หน้างานก่อนวันที่ 19 สิงหาคม ปี 2568 อำเภอปัวคือจุดที่โดนหนักที่สุดของจังหวัดน่านฝนเทลงมาตั้งแต่กลางดึกยันเช้าจุดวัดของกรมชลประทานที่โรงเรียนพระนาสวรรค์ตำบลภูขาวัดได้ 277 มิลลิเมตรขณะที่บางรายงานในพื้นที่ขยับไปถึงเกือบ 340 มิลลิเมตรตัวเลขมันยังไม่นิ่งนะฮะแต่ไม่ว่าจะยึดค่าไหนมันก็เกินเส้นฝนตกหนักมากไปคนละเรื่องผลที่ตามมาคืออำเภอปัวโดนไป7ตำบล60หมู่บ้านราว 8,000 ครัวเรือนคนเดือดร้อนกว่า 16,000 คนตัวจังหวัดประกาศเขตพื้นที่ประสบสาธารณภัยในปัวรวม12ตำบล107หมู่บ้านแปลว่าปมที่ค้างกันไว้ว่ารอบนี้จะมีประกาศภัยพิบัติไหมมีแล้วครับและมีตั้งแต่ตี 3ของวันนั้นเลยที่หนักใจกว่านั้นคือมีผู้เสียชีวิต2รายรายแรกเป็นผู้ป่วยติดเตียงอยู่หมู่ที่8ตำบลศิลาเพชรอำเภอปัวถูกน้ำป่าซัดออกมาจากตัวบ้านอีกรายเป็นชายวัยราว 45-50 ปีพบที่บ้านฝายมูลตำบลป่าคาอำเภอท่าวังผาผมนั่งอ่านตรงคำว่าผู้ป่วยติดเตียงแล้วก็เงียบไปพักหนึ่งจริงๆเพราะคนแบบนี้คือคนที่หนีเองไม่ได้เลยแม้แต่ก้าวเดียวเส้นทางเนี่ยพังเป็นแถบทางหลวงหมายเลข101ช่วงก่อนสะพานบ้านร้องผ่านไม่ได้ส่วนเส้นที่คนเที่ยวน่านคุ้นที่สุดคือทางหลวง1256ปัวดอยภูคาบ่อเกลือสะพานขาดสั่งปิดห้ามผ่านทุกกรณีไม่มีข้อยกเว้นแล้วเสาไฟฟ้าแรงสูงล้มไป15ต้นเอ็นอีก23ต้นทางเทศบาลก็สั่งปิดสะพานนครน่านพัฒนาช่วง4 โมงเย็นฝั่งช่วยเหลือระดมกันเต็มที่มีทั้งเรือท้องแบนเจ็ตสกีรถผลิตน้ำดื่มรถโรงครัวและเฮลิคอปเตอร์ส่วนตชด25325ก็เข้าไปช่วยคนติดค้างในตำบลสถานออกมาได้3ชีวิตทีนี้ท่ามกลางภาพแบบนี้แหละที่เงินก้อนหนึ่งวิ่งขึ้นไปตามข้อมูลที่ส่งเข้ามาและที่ทางมูลนิธิเปิดเผยเมพริมยาพร้อมครอบครัวบริจาค 100,000 บาทสมทบกับคู่ของพีทกันตพรและแก้มบุ๋มปริยาดาอีก 100,000 บาทรวมเป็น 200,000 นะครับส่งผ่านมูลนิธิองค์กรทำดีของบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีโดยระบุวัตถุประสงค์ชัดเจนว่าเอาไปทำโรงครัวเพราะหน้างานตอนนี้ชาวบ้านต้องการอาหารด่วนที่สุดแล้วทางฝั่งของตัวบุ๋มปนัดดาเองเนี่ยไม่ได้พูดแค่คำว่าขอบคุณแต่พูดประโยคที่ผมว่ามันมีน้ำหนักมากคือบอกว่าทั้ง2บ้านนี้ไม่เคยปล่อยผ่านวิกฤตไหนเลยที่ผ่านมาช่วยทั้งกำลังทรัพย์และเคยลงพื้นที่ตั้งโรงครัวแจกอาหารด้วยตัวเองมาแล้วไม่ใช่แค่โอนรถจบแต่ลงมือจริงมาตลอดคุณผู้ชมฟังเผินๆเหมือนคำชมธรรมดาใช่ไหมฮะแต่มันไม่ธรรมดาคือต้องเข้าใจธรรมชาติของสังคมออนไลน์บ้านเราก่อนเวลาคนดังบริจาคที่ไรคอมเมนต์ชุดเดิมจะมาทันทีสร้างภาพหรือเปล่าลดหย่อนภาษีหรือเปล่ามีคดีติดตัวอยู่ใช่ไหมเลยต้องทำบุญโดยเฉพาะคนที่เคยมีเรื่องค้างในชั้นศาลประเด็นคือพอคำการันตีมันออกจากปากคนกลางที่ถือเงินเองมันเปลี่ยนสถานะทันทีจากคนบริจาคที่พูดเองว่าฉันช่วยเยอะกลายเป็นคนรับเงินยืนยันว่าคนนี้เคยมาถึงหน้างานจริงเห็นภาพไหมฮะมันคือการเอาชื่อเสียงของมูลนิธิเข้าค้ำประกันประวัติของผู้บริจาคตรงคำว่าเคยลงพื้นที่ทำโรงครัวเองเนี่ยคือหมัดสำคัญเพราะข้อคอรหาเรื่องฟอกภาพมันตั้งอยู่บนสมมติฐานว่าคนดังจ่ายเงินซื้อภาพลักษณ์แล้วกลับบ้านนอนแต่การไปยืนหน้าเตาตักข้าวใส่กล่องมันเหนื่อยมันร้อนมันไม่มีใครอยากทำถ้าไม่ตั้งใจจริงประโยคเดียวเลยตัดข้อคอรหาไปได้ครึ่งทางแล้วมันมีของยืนยันย้อนหลังด้วยนะปลายปี 2567ทั้งบุ๋มเคยเปิดเผยว่าคู่พีทกับแก้มบุ๋มโอนเข้ามา 100,000 บาทช่วยพี่น้องภาคใต้พอปลายปี 2568ก็มีการโพสต์ขอบคุณครอบครัวของเมย์ที่บริจาค 100,000 บาทช่วยน้ำท่วมใต้เหมือนกันตรงนี้แหละที่ทำให้คำว่าไม่ใช่ครั้งแรกมันมีของรองรับไม่ใช่คำเลื่อนลอย
รวมความแล้วก็คือคนบริจาคได้เกราะกันคำครหาคนกลางได้ยอดเงินและได้เครดิตว่าโปร่งใสพอที่คนดังยอมฝากเงินเป็นการแลกที่ได้ทั้งสองฝ่ายส่วนคนน่านได้เข้าร้อนๆอันนี้คือคนที่ได้จริงที่สุดเอาละทีนี้มาที่คำถามที่ผมว่าน่าสนใจกว่าทำไมต้องเป็นโรงครัวทำไมไม่ซื้อของแจกลองคิดตามนะครับบ้านที่น้ำเข้าครัวจมไปแล้วถังแก๊สลอยเตาเปียกไฟฟ้าก็ดับเพราะเสาแรงสูงล้มไปเป็น10ต้นทีนี้คุณเอาถุงยังชีพไปให้ในถุงมีข้าวสารมีมาม่ามีปลากระป๋องคำถามคือเขาจะเอาอะไรต้มเอาอะไรหุงน้ำก็ขุ่นฟืนก็เปียกหมดของในถุงเลยกลายเป็นของดีที่กินไม่ได้ในวันที่หิวที่สุดนี่คือช่องว่างที่โรงครัวเข้ามาอุดเพราะมันย้ายภาระการทำอาหารออกจากบ้านที่จมน้ำไปไว้ที่จุดเดียวที่ยังมีไฟมีน้ำสะอาดมีเตาใหญ่แล้วส่งออกมาเป็นข้าวกล่องร้อนๆที่แกะแล้วกินได้เลยเรื่องตัวเลขก็สำคัญต้นทุนวัตถุดิบข้าวกล่องทำแจกในภัยพิบัติถ้าคิดกลมๆที่ราว 20-25 บาทต่อมื้อเงิน 200,000 บาทเนี่ยทำอาหารได้ประมาณ 8,000 ถึง 10,000 มื้ออันนี้เป็นการประมาณจากราคาตลาดนะฮะไม่ใช่ตัวเลขทางการของมูลนิธิแต่ถ้าเทียบกับปัวที่กระทบราว 8,000 ครัวเรือนคุณผู้ชมพอมองออกใช่ไหมฮะว่ามันคือระดับเลี้ยงคนทั้งอำเภอได้จริงอยู่ 2-3 วันซึ่ง 2-3 วันแรกนี่แหละคือช่วงที่โหดที่สุดเพราะรถส่งของยังเข้าไม่ได้ร้านค้ายังปิดและถ้าเทียบกับเงินหลวงล่ะอันนี้ต้องพูดกันตรงๆระบบราชการไม่ได้ขี้เกียจแต่ระบบมันถูกออกแบบมาให้รัดกุมผู้ว่าราชการจังหวัดมีวงเงินทดลองราชการอยู่ที่ 20 ล้านบาทใช้ได้เลยเมื่อประกาศเขตภัยพิบัติอันนี้เร็วแต่ส่วนที่ชาวบ้านรอคือเงินเยียวยาเหมาจ่ายครัวเรือนละ 9,000 บาทตัวเนี้ยต้องผ่านการสำรวจความเสียหายต้องมีหนังสือรับรองจากท้องถิ่นต้องผ่านประชาคมหมู่บ้านแล้วค่อยโอนผ่านบัญชีกว่าจะครบวงรอบก็เป็นสัปดาห์บางพื้นที่เป็นเดือนคือมันไม่ใช่ว่าใครดีกว่าใครนะฮะมันคนละหน้าที่กันเงินหลวงคือเงินซ่อมบ้านเงินตั้งตัวใหม่ส่วนเงินบริจาคก้อนแบบนี้คือเงินประทังชีวิตวันนี้พรุ่งนี้ตอนที่ยังไม่มีใครมาถึงท้องคนมันรอเอกสารไม่ได้นับดูแล้วก็คือของสองอย่างนี้ต้องมีคู่กันขาดอันใดอันหนึ่งชาวบ้านเจ็บทั้งคู่ทีนี้เงินมันเดินยังไงถึงกลายเป็นเข้ากล่องได้ผมสรุปเส้นทางให้ฟังแบบบ้านๆมันเริ่มจากคนดังโอนเข้าบัญชีมูลนิธิพร้อมระบุความประสงค์ว่าให้ใช้ทำครัวพอเงินเข้าปุ๊บทางมูลนิธิก็ประสานพื้นที่ว่าจะตั้งครูตรงไหนต้องเป็นจุดที่รถเข้าถึงมีไฟมีน้ำและไม่จมซ้ำเสร็จปุ๊บก็สั่งของสดของแห้งจากตลาดใกล้ที่สุดเท่าที่จะทำได้เพราะสั่งจากกรุงเทพมันช้าและค่าขนส่งกินเงินบริจาคเปล่าๆจากนั้นเข้าครัวปรุงแพ็คแล้วส่งต่อให้ฝ่ายที่มีเรือมีรถซึ่งก็คือทหารกู้ภัยและท้องถิ่นเอาไปแจกถึงหมู่บ้านคำถามต่อมาแล้วทำไมคนดังไม่ลงไปตั้งครัวเองอย่างที่เคยทำคำตอบมันอยู่ที่คำว่าถนนขาดนั่นแหละรอบนี้เส้นทางหลักปิดสะพานพังคนในพื้นที่ยังออกไม่ได้เลยการยกทีมงานเข้าไปตอนนี้ไม่ได้ช่วยแต่กลายเป็นเพิ่มปากท้องและเพิ่มคนที่ต้องคอยดูแลความปลอดภัยให้อีกกลุ่มส่วนเหตุผลที่มูลนิธิองค์กรทำดีกลายเป็นสะพานที่คนดังเลือกใช้ผมมองอย่างนี้นะ1คือของมีอยู่แล้วมูลนิธินี้ตั้งมาตั้งแต่ปี 2558ทำโรงครัวเฉพาะกิจมา10 กว่าปีทั้งน้ำท่วมเหนือน้ำท่วมใต้ทั้งช่วงชายแดนตึงๆเขามีหม้อมีเตาสนามมีทีมที่รู้ว่าหุงข้าว1,000 กล่องต้องใช้เวลาเท่าไหร่2คือมีเส้นสายในระบบราชการและกองทัพซึ่งเรื่องนี้สำคัญมากเพราะของจะเข้าพื้นที่ปิดได้ต้องอาศัยเรือหลวงรถหลวงเฮลิคอปเตอร์หลวง3คือชื่อของบุ๋มเองมันเป็นทั้งเกราะและเป็นเป้าที่บอกว่าเป็นเป้าเพราะอะไรเพราะมูลนิธิเนี่ยเคยโดนตั้งคำถามเรื่องเงินบริจาคหายไปไหนมาแล้วเมื่อปี 2567ซึ่งเจ้าตัวยืนยันว่าตรวจสอบได้ถูกสรรพากรตรวจทุกปีแล้วในข้อบังคับมูลนิธิยังเขียนไว้ด้วยว่าถ้าวันหนึ่งเลิกมูลนิธิทรัพย์สินที่เหลือทั้งหมดต้องตกเป็นของสภากาชาดไทยไม่ตกกับใครคนใดคนหนึ่งข้อนี้แหละที่คนบริจาคก้อนใหญ่เขาดูกันเพราะการโอนเงินหลักแสนให้ใครสักคนมันคือการฝากชื่อเสียงตัวเองไว้ด้วยถ้าปลายทางมีปัญหาคนโอนโดนหางเลขเต็มๆมาจึงอีกเรื่องที่ผมอยากให้ฟังให้ดีเพราะมันคือความเป็นความตายจริงๆที่พักในบ้านสปันอำเภอบ่อเกลือชื่อณสปันแคมปิ้งประกาศให้ลูกค้าที่เข้าพักคืนก่อนอยู่ต่อได้ฟรีไม่คิดค่าใช้จ่ายพร้อมบอกว่าเราจะผ่านพายุลูกนี้ไปด้วยกันแล้วไม่ได้มีเจ้าเดียวนะฮะมีรายงานว่าผู้ประกอบการย่านบ้านสปันรวมกันถึง10 แห่งเปิดห้องรับคนติดค้างแบบไม่คิดตังค์เหมือนกันโอ้โหตรงนี้คนฟังอาจจะรู้สึกว่าเป็นเรื่องน้ำใจอย่างเดียวแต่ผมชวนมองอีกชั้นมันคือมาตรการความปลอดภัยไกลๆลองคิดสภาพนะนักท่องเที่ยวเช็คเอาท์ตอนเช้าพบว่ากลับไม่ได้เพราะสะพานขาดถ้าที่พักคิดเงินคืนต่อไปตามปกติสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือคนงบไม่พอจะเริ่มตัดสินใจแบบเสี่ยงตายคือขับรถฝ่าไปตามเส้นทางที่เขาปิดหวังว่าจะรอดซึ่งบนเส้นภูเขาน่านช่วงฝนแบบนี้ดินสไลด์มันมาโดยไม่ส่งสัญญาณแล้วรถคันเดียวบนไหล่เขาที่โทรไม่ติดเพราะสัญญาณมือถือเริ่มหายไฟก็ดับคือฝันร้ายของทีมกู้ภัยเลย
การประกาศพักฟรีจึงเท่ากับตรึงคนให้อยู่กับที่ในจุดที่ปลอดภัยที่สุดของหุบเขาอยู่ในตึกที่มีหลังคา มีน้ำมีคนรู้จำนวนหัวชัดเจนว่าค้างอยู่กี่คนห้องไหนบ้างเวลาเจ้าหน้าที่เข้าไปถึงจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไล่หาคนตามป่าแต่มันมีเงื่อนไขที่ต้องพูดกันตรงๆคุณผู้ชมครับที่พักพวกนี้คือธุรกิจเล็กในหมู่บ้านบนดอยของในครัวเขาสต็อกไว้พอสำหรับแขกไม่กี่คืนเมื่อถนนปิดยาวของสดหมดก่อนตามด้วยของแห้งตามด้วยแก๊สเจ้าของที่พักที่ใจดีที่สุดในโลกก็ยังทำอาหารจากตู้เย็นที่ว่างเปล่าไม่ได้นี่คือเหตุผลว่าทำไมเรื่องโรงครัวกับเรื่องนักท่องเที่ยวติดค้างมันคือเรื่องเดียวกันพูดง่ายๆก็คือเงิน 200,000 ที่วิ่งขึ้นเหนือกับหม้อข้าวในครัวของบ้านสปันมันกำลังแข่งกับเวลาอันเดียวกันคือแข่งกับวันที่ถนน1256จะเปิดได้อีกครั้งถ้าเปิดเร็วทุกอย่างจบสวยถ้าเปิดช้ากว่านั้นเสบียงในหุบเขาจะเป็นตัวชี้วัดว่าใครต้องกินอะไรใครมีญาติหรือมีคนรู้จักติดอยู่แถวบ่อเกลือสปันหรือกำลังคิดจะขับขึ้นไปรับผมขอเลยนะครับอย่าเพิ่งไปโทรเช็คแขวงทางหลวงก่อนใช้สายด่วนปพพ1784ได้ตลอด24ชั่วโมงคนที่อยู่ข้างบนตอนนี้เขามีที่นอนแล้วสิ่งที่เขาต้องการไม่ใช่รถอีกคันขึ้นไปติดอยู่ด้วยแล้วคำถามที่ผมอยากทิ้งไว้ให้คุยกันคือถ้าทุกครั้งที่บ้านเมืองเจอวิกฤตคนที่ไปถึงก่อนคือมูลนิธิกับเจ้าของที่พักตัวเล็กๆไม่ใช่ระบบที่เราจ่ายภาษีเลี้ยงไว้เราควรดีใจกับน้ำใจคนไทยหรือควรเริ่มถามให้ดังขึ้นว่าทำไมของหลวงถึงมาทีหลังทุกทีคุณผู้ชมว่ายังไงลองคุยกันดูครับ